คราวที่แล้วป้าป้อมได้แนะนำอุปกรณ์พื้นฐานในครัวคู่แรกนั่นก็คือมีดกับเขียงวันนี้นะคะป้าป้อมจะมาแนะนำอุปกรณ์เพิ่มเติมอุปกรณ์ที่ผัดก็ได้ทอดก็ได้หรือแม้กระทั่งต้มวันนี้นะคะครัวชั้นสูงเราจะมาคุยเรื่องกระทะกันค่ะการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารวันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกันกระทะเนี่ยนะคะมีหลายรูปแบบมากเลยเรามารู้จักกันทีละรูปแบบละกันค่ะอย่างแรกที่ป้าป้อมคิดว่าคนไทยและจีนคุ้นเคยคือกระทะทรงนี้ค่ะหรือที่เรียกว่าทรงวอล์กนั่นคือกระทะที่มีความโค้งวอล์กจริงๆเนี่ยก้นก็จะโค้งด้วยแต่เขาใช้กับเตาแก๊สถ้าเราอยู่คอนโดเราต้องเลือกกระทะวอล์กที่มีก้นแบนแบบนี้ค่ะเพื่อที่เราจะได้วางบนเตาไฟฟ้าได้ทรงต่อมาที่เห็นกันทั่วไปและน่าจะใช้ได้ง่ายในคอนโดนั่นก็คือกระทะก้นแบนหรือที่เราเรียกว่าสกิลเลตแบบนี้ค่ะมีต่างกันหลายขนาดนะคะขนาดที่เหมาะมือสำหรับที่อยู่จำนวนน้อยคนคือขนาดนี้ค่ะเป็นขนาดเล็กใช้ทอดไข่ดาวไข่หรือแม้กระทั่งผัดอะไรเล็กๆน้อยๆผัดสปาเกตตี้ก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะสำหรับ1คนสบายมากค่ะแต่ถ้ามีมากกว่านั้นก็สามารถใช้กระทะที่ใหญ่ขึ้นได้ต่อไปนะคะคือกระทะเหล็กหล่ออันนี้หนักมากเลยอาจจะไม่มีความจำเป็นของครัวที่ได้เริ่มต้นหรือครัวเล็กๆนะคะอันนี้เอาไว้ขนาดแบบเริ่มจะชำนาญสักหน่อยดีกว่าเพราะว่าสามารถทำสเต็กทำเสร็จแล้วเอาเข้าไปวางในเตาอบได้ด้วยเพราะนี่คือเหล็กหล่อทั้งชิ้นมาถึงกระทะทรงที่ป้าป้อมโปรดที่สุดนั่นคือกระทะขอบสูงแบบนี้ค่ะเพราะว่าป้าป้อมเองก็ใช้ชีวิตในคอนโดเล็กๆนะคะอยู่คนเดียวกระทะขอบสูงขนาดประมาณนี้ใช้ได้เป็นทั้งกระทะทอดกระทะผัดหม้อที่จะต้มแกงสำหรับ1คนหรือ2คนก็ยังไหวค่ะเมื่อพูดถึงรูปทรงของกระทะแล้วเรามาพูดถึงพื้นผิวด้านในของกระทะกันก่อนค่ะกระทะพื้นผิวที่ไม่ติดและเหมาะสำหรับมือใหม่เลยนั่นคือกระทะเคลือบเทฟลอนพื้นผิวจะเป็นประมาณนี้ค่ะเป็นการเคลือบสารกันติดนะคะส่วนพื้นผิวต่อไปที่ป้าป้อมจะแนะนำนั่นก็คือพื้นผิวเคลือบเซรามิกตัวนี้จะไม่ลอกไม่ล่อนและจะไม่ติดส่วนพื้นผิวล่าสุดเขาเรียกว่าเคลือบหินอ่อนอันนี้ก็จะไม่ติดเหมือนกันค่ะแต่อย่าลืมนะคะการทำอาหารความร้อนต้องถึงถ้าความร้อนไม่ถึงอาหารก็ติดก้นแน่นอนค่ะแต่ส่วนที่หาได้ง่ายที่สุดก็คือพื้นผิวที่เป็นสเตนเลสป้าป้อมให้ดูพื้นผิวได้ค่ะนี่คือพื้นผิวสเตนเลสธรรมดาอันนี้เวลาใช้ต้องระวังนิดนะคะมันอาจจะติดก้นหม้อติดก้นกระทะได้ข้อต่อไปที่เราจะดูและเลือกกระทะนั่นก็คือเราใช้เตาประเภทไหนค่ะบ้านที่มีครัวเล็กๆใช้เตาแก๊สไม่มีปัญหาค่ะอยากใช้วัสดุใดๆเหล็กอลูมิเนียมสเตนเลสได้ทั้งนั้นแต่ถ้าอยู่คอนโดมีโอกาสใช้อยู่แค่2อย่างค่ะเตาไฟฟ้าธรรมดากับเตาไฟฟ้าแม่เหล็กหรือที่เรียกว่า induction เตาไฟฟ้าธรรมดาเนี่ย
สามารถใช้ภาชนะที่เป็นเหล็กธรรมดาได้เป็นโลหะธรรมดาได้ทั้งนั้นความร้อนจะขึ้นมาแต่ถ้าเป็นเตาแม่เหล็กหรือเตาอินดักชันเตาแม่เหล็กไฟฟ้าจะต้องซื้อกระทะที่เป็นเหล็กจริงจังแบบนี้ค่ะหรือกระทะที่เขียนข้างก้นไว้ว่าสามารถใช้กับแก๊สได้ใช้กับเตาไฟฟ้าใช้กับเตาอินดักชันได้ถ้าเขาไม่เขียนเป็นตัวหนังสือก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆแบบนี้ค่ะเมื่อเราเลือกกระทะที่ต้องการได้แล้วสิ่งที่มาคู่กันตะหลิวไงคะตะหลิวหรือทัพพีต่างๆมีความสำคัญนะคะเพราะมันมีผลต่อพื้นผิวของกระทะนั้นๆถ้าเป็นเหล็กหล่อหรือเป็นสเตนเลสใช้ทัพพีตะหลิวอะไรก็ได้เพราะว่าเขาจะไม่เกิดรอยเป็นเหล็กก็ได้ไม่เหล็กก็ได้มีให้เลือกนะคะทำจากโลหะหรือไม่ใช่โลหะแต่อันนี้ระวังนะคะถ้าใช้กับกระทะที่เคลือบเทฟลอนเคลือบเซรามิกเคลือบหินอ่อนระวังจะเป็นรอยและบางครั้งเทฟลอนลอกออกมาเป็นอันตรายกับคนกินด้วยค่ะและสิ่งที่ป้าป้อมอยากจะพูดอีกอย่างหนึ่งสำหรับกระทะนั่นก็คือเราจะล้างมันด้วยอะไรพื้นผิวกระทะที่เคลือบต่างๆเนี่ยเราไม่ควรใช้ฝอยขัดหม้อที่เป็นลวดนะคะเพราะมันจะทำให้พื้นผิวเหล่านี้ถลอกเสียของค่ะเราเสียตังค์ซื้อของดีมาใช้แล้วเราไปทำลายมันได้ยังไงดังนั้นเวลาไปเลือกซื้อฟองน้ำล้างจานล้างกระทะเขาจะเขียนไว้เลยค่ะว่าฟองน้ำอันนี้เหมาะสำหรับพื้นผิวเคลือบของกระทะและหม้อทุกอย่างเลือกให้ถูกนะคะอย่าทำให้ภาชนะของเราเสียหายได้ค่ะวันนี้นะคะป้าป้อมจะทำอาหารด้วยกระทะใบเดียวใบที่ถูกใจป้าป้อมนั่นก็คือกระทะขอบสูงค่ะวันนี้ป้าป้อมจะทำก๋วยเตี๋ยวราดหน้าเนื้อย่างให้ดูค่ะเนื้อที่ป้าป้อมจะทำราดหน้าเนื้อย่างในวันนี้เป็นส่วนที่เรียกว่า rib eye หรือสันซี่โครงแต่ว่าใครชอบเนื้อส่วนไหนตามสบายเลยนะคะที่ป้าป้อมเลือกเมนูนี้มาทำให้ดูเพื่อจะให้รู้ว่าไอ้กระทะเล็กๆใบเดียวของป้าป้อมนี่แหละสามารถทำสเต็กก็ได้ทำก๋วยเตี๋ยวราดหน้าก็ได้ก่อนอื่นนะคะป้าป้อมตั้งไฟที่ไฟกลางค่อนข้างแรงและใส่น้ำมันลงไปนิดนึงค่ะเราไม่ได้จะทอดนะคะเราจะจี่เนื้อค่ะส่วนเนื้อของป้าป้อมความหนาประมาณ1 นิ้วนะคะโรยเกลือพริกไทยเราต้องการจี่เนื้อหรือทำสเต็กในกระทะที่ร้อนแล้วจริงๆป้าป้อมมีวิธีทดสอบนะคะอย่าเพิ่งใส่เนื้อลงไปทั้งชิ้นลองเอาเนื้อแตะที่กระทะก่อนเห็นไหมคะพอมีเสียงยังป้าป้อมอยากให้เขาร้อนกว่านี้อีกค่ะเพราะว่าเมื่อเวลาที่เราเอาเนื้อสเต็กลงไปย่างตอนที่ร้อนๆเขาจะสร้างผนังที่สวยงามแต่ถ้าไฟไม่ร้อนพอมันจะกลายเป็นเนื้อต้มนะคะไม่ใช่เนื้อย่างค่ะป้าป้อมมั่นใจว่ากระทะของป้าป้อมร้อนแล้วนะคะก็เอาเนื้อที่คลุกเกลือกับพริกไทยแล้วลงไปเลยค่ะเนื้อที่ความหนาประมาณ1 นิ้วป้าป้อมจะจี่ประมาณข้างละ3 นาทีค่ะที่ไฟกลางค่อนข้างแรงเนื้อที่ได้ออกมาจะประมาณมีเดียมแรร์ถึงมีเดียมแต่ที่พูดเนี่ยนะคะเนื้ออุณหภูมิห้องนะคะถ้าเนื้อเย็นๆแล้วก็ข้างในดิบแน่นอนค่ะครบ3 นาทีนะคะกลับอีกด้านหนึ่งค่ะเห็นไหมคะเราได้ความเกรียมที่เขาจะสามารถเก็บความชุ่มฉ่ำของเนื้อไว้ข้างในได้ค่ะ
ต่อข้างนี้อีก3นาทีค่ะเมื่อครบเวลานะคะเราเอาด้านข้างจี่อีกเล็กน้อยค่ะจากนั้นเอาขึ้นพักไว้เพื่อให้เลือดของเขาเนี่ยวิ่งวนเรียบร้อยอยู่ในนี้วิธีทำเส้นของป้าป้อมก็ง่ายๆค่ะป้าป้อมใส่ซีอิ๊วขาวเพื่อให้รสกับเส้นแล้วคลุกค่ะกระทะเราร้อนอยู่แล้วใช่ไหมคะมีน้ำมันที่เหลือจากการจี่เนื้อหอมๆเราอยากได้กลิ่นนี้เข้าไปอยู่ในเส้นด้วยนี่เลยค่ะเห็นไหมคะว่าป้าป้อมไม่ผัดป้าป้อมใช้วิธีควงกระทะให้เขาเกรียมเองไม่ต้องตกใจนะคะถ้าจะมีสีดำๆปนมาบ้างเพราะนั่นคือเศษจากการที่เราจี่เนื้อเมื่อกี้นี้ค่ะเราลองงัดดูนิดนึงว่าเกรียมอย่างที่เราต้องการหรือยังนี่ค่ะสีที่ป้าป้อมต้องการเมื่อได้แล้วนะคะป้าป้อมก็กลับค่ะเห็นไหมคะเราได้ความเกรียมและสีเหมือนร้านอาหารตามสั่งเลยค่ะเส้นที่เกรียมนะคะจะทำให้เราหมุนกระทะได้ง่ายค่ะใครไม่แน่ใจกะไม่ถูกใช้ตะหลิวงัดดูก็ได้ค่ะว่าได้สีที่เราต้องการหรือยังโอ้สวยนี่ค่ะเกรียมครบ2ด้านแล้วป้าป้อมก็ตักขึ้นมาพักไว้ในจานเลยค่ะคราวนี้เราจะทำราดหน้าแล้วนะคะสำหรับราดหน้าถ้าน้ำมันในกระทะเหลือไม่พอเติมลงไปค่ะป้าป้อมเติมน้ำมันเพิ่มลงไปเพื่อจะใช้ในการผัดนะคะใส่กระเทียมลงไปก่อนเลยค่ะตามด้วยผักคะน้าบางคนอาจจะลวกก่อนก็ได้ไม่ใช่ปัญหาค่ะวันนี้เราทำจำนวนน้อยป้าป้อมเลือกที่จะผัดลงไปเลยค่ะผัดคะน้าใส่น้ำมันหอยเต้าเจี้ยวผัดให้ผักสลดนะคะจะได้ไม่เหม็นเขียวเติมน้ำลงไปค่ะคราวนี้ป้าป้อมจะปรุงรสเพิ่มโดยการใส่น้ำตาลเล็กน้อยนะคะเราไม่ได้ใส่ให้หวานนะคะเราใส่ให้อร่อยขึ้นไงคะจากนั้นเราก็ชิมดูสำหรับป้าป้อมนะคะขอเติมซีอิ๊วขาวอีกอย่างเดียวก็พอค่ะต่อไปนะคะถ้าเราอยากจะให้น้ำราดหน้าของเราเหนียวป้าป้อมจะผสมแป้งมันกับแป้งข้าวโพดอย่างละเท่ากันนะคะละลายน้ำค่ะใส่ไปให้ข้นตามที่ต้องการเลยค่ะและป้าป้อมปิดท้ายด้วยเหล้าจีนนิดหน่อยถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะและพริกไทยป่นค่ะแค่นี้เป็นอันเสร็จเรามาจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะนี่แหละค่ะราดหน้าเนื้อย่างจากกระทะใบเดียวอาหารคอนโดตามสั่งค่ะเก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะเพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ